และนี่คือกินอยู่เลยอ่ะรีแคป กินได้ แค่เพื่อนครับเพื่อน EP 3 จ้า เย้เย้เย้ สำหรับการรีแคปใน EP นี้ไม่มีอะไรต้องชี้และไม่มีอะไรต้องชมขอบคุณค่ะเอางี้เลยปะเราบอกว่าอย่างนั้นเร็ว รีบเหรอ อ๋ออ่ะเริ่มจาก รู้แล้วจะชี้อะไรชี้วินเนอร์ใช่ไหม อยากแก้งเราเริ่มจาก เอาโดยรวมก่อน ภาพรวม บรรยากาศโดยรวมรู้สึกว่า EP นี้มีแต่รอยยิ้มว่ะ เออ รู้สึกว่ามันเพลินอ่ะสังเกตน่าจะเป็น EP แรกที่แบบตัวละครอยู่แค่ 2 ตัวนี้เลย ตามอยู่แค่ 2 ตัวนี้ แล้วส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็นซีรีส์ที่ตามอยู่แค่แบบเท่านี้เท่านี้จริงๆคือขนาดนี้ทายมันดาวเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีแวะไปตัวอื่นแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือกูตามพัดกับปานอยู่ตลอดเวลาก็เราชอบทำซีรีส์ตัวละคร16หลายชีวิตอันนี้เขาทำเรื่องหลายชีวิตหรือว่าคลื่นชีวิตเรือมนุษย์ ซอยเดียวกัน ซอยเดียวกันนี่คือละครคุณโจ เล็บยักษ์ ก็นั่นแหละก็แต่โชคดีว่าไอ้สองอันนี้ก็อย่างที่พูดกันมาบ่อยๆว่ามันเอาเราอยู่เพราะฉะนั้นเลยพร้อมใจที่จะตามมันไปทุกสถานการณ์ อะไรจะพูดจะเขินทำไม โจพูดว่าสองคนนี้มันเอาเราอยู่ไม่เห็นหน้าพี่หนุ่มที่ตื่นทำไมถึงเป็นคนแบบนี้กัน ก็ วะ เนี่ยเป็นคนลามกกันเลยอ่ะพอประโยคที่มันตีความ เลย ยากกูหันมาเห็นน้ำในตามึงอ่ะมันเป็นอีกแบบนึงอ่ะเนาะ การแสดงเอาอยู่ การแสดงเอาอยู่ได้ เอาเราอยู่กับหน้าจอ โอ้เป็น EP ที่แบบเขินโอมทุกอันเลยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะตอนนี้สามารถแทนตัวเองเป็นนัก EP แล้ หนู ว เป็น แล้วก็คือแบบแทนตัวเองว่าตัวเองแบบน่ารักยิ้มสวยเหมือนนันนนท์ ใช่โดยรวมทั้งเหมือนคิดเหมือนพี่โจว่ามีแต่รอยยิ้มแต่ EP ในที่แบบโดดขึ้นมาเลยแล้วชอบมากคือน้องโอมแต่ไม่เรื่องความหล่อนะอีกเรื่องแต่รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะดีลกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงกับความสัมพันธ์นี้เหมือนแบบกูต้องงอเขาหรือเปล่าหรือกูจะต้องทำดีกับเขากูจะต้องขอโทษเขาไหมกูต้องขอบคุณเขาไหมอะไรเงี้ยมันดูแบบอึกอักตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่มันก็ อี น่า พี รัก นี้รู้สึกว่าโอมเป็นแอคทีฟ ใช่ พัดเป็นแอคทีฟปานเป็นแพสซีฟสำหรับแต่ในขณะเดียวกันก็เป็น EP ที่ทำให้เราเห็นชัดเจนว่าปรางชอบเขา ชอบค่ะ ปรางชอบ ตัว เขา เองหรือเปล่า ฉันคืออยู่ในตำแหน่งอย่างนี้ฉันรู้จัก อ๋อ ฉันรู้ดีว่าแบบว่า ซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าถ้าเขาไม่ชอบเราเขาไม่เล่นเราอย่างนี้หรอกใช่ไหม ใช่อีพวกผู้ชายบ้า มึงมาก เรารู้สึกว่า EP นี้เป็น EP ที่ค่อนข้างผ่อนคลายไม่เครียดคือในขณะที่2 EP ที่ผ่านมามันจะทิ้งด้วยอะไรบางอย่างที่มีความขุ่นข้องหมองใจเราอยู่ว่าเฮ้ยสาราพังว่ะจะทำไงต่อวะเฮ้ยทำไมพ่อทำไมแม่มีอย่างนี้เงี้ย question ตามมาเกิดอะไรขึ้นแล้วจะยังไงต่ออย่างนี้มันจบด้วยกันที่บอกว่าเขาจะสร้างสารด้วยกันแล้วมันเคลียร์ไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีเรื่องให้หงุดหงิดใจหรือกังวลใจแล้วก็แต่ละปัญหาเกิดขึ้นมันเคลียร์เร็วมีปัญหาเรื่องขอทุนไม่ได้ใช่ไหมจบเคลียร์มันเป็นวายที่แบบชุ่มชื่นหัวใจยกเว้นการปรากฏตัวของน้องเรกที่ตอนนี้ต้องขอชื่นชมน้องเล่นดีมากพี่เห็นน้องที่เลยเกลียดมากถ้าเป็นเพื่อนในชีวิตจริงมึงโดนกูตกแล้วค่ะเรื่องหางดาวเนาะ มันเล่นได้แบบอันนึงที่รู้สึกว่าตัดติดค้างจาก EP ที่แล้วคือคนไม่เข้าใจว่านี่คือเพื่อนที่นี่ไม่ดีไงนี่คือคนที่เสียไม่ดีเพราะว่าคนจะคิดภาพว่าถ้าคนที่เสียไม่ดีมันต้องเห็นหน้าชัดว่ามีหนวดแบบหน้าเลวเป็นตัวเลวมาเลยให้คุณรู้ว่ามึงคือคนเลวแต่เนี้ยพอเป็นเด็กหรือเป็นน้องหน้าตาดีมันมีความเขาอาจจะเป็นคนดีหรือเปล่าเราว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่แค่แบบว่าเหมือนกับแค่รู้สึกว่าเพื่อนพวกนี้มันน่าจะเป็นยิ่งมันเป็นเพื่อนของตัวเองมันไม่น่าจะมาเป็นอุปสรรคในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจความแบบเลือดร้อนนะอะดรีนาลีนเด็กไปที่มันทุกคนอาจจะไม่ได้ educate ตัวเองในเรื่องใดๆก็ตามแต่มาก็เลยเข้าใจว่าวิธีการ react มันยังไม่ได้เรียนรู้อะไรหรอกเป็นเด็กป๊าตาตีวันนี้ก็เด็กป๊าถ้าสำหรับเราแค่รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะไม่เก็ตโลกของเด็กตีกันแต่ว่านี่คือเงื่อนไขของเรื่องเราก็พร้อมเข้าใจนะใช่พูดถึงเหตุการณ์นี้คิดถึงเรื่องโฟคิงนะคิดถึงพี่เป้อารักษ์พี่ก็มันจะเข้าฉากเลยนะเรื่องนี้เอานี่โฆษณาอุ๊ยแอบเข้ายังไม่มีนะคะซ้อมได้อันนี้ซ้อมได้พี่น็อตก็เลยว่าเราว่าตอนนี้มันเพลินๆดูแบบลื่นเริงสำเริงใจดอกไม้ริมทางเต็มไปหมดแต่เราแค่ติดว่าแบบน้องสาวเขามีอะไรเลิฟน้องเลิฟปมอะไรไว้เราคิดว่ามันมีนิดนึงแล้วแบบแล้วก็ทิ้งไปเลยซีนดันเหมือนกันแล้วแบบต้องมีเราว่ามันต้องมีมากกว่ามากกว่าแค่จมน้ำมีมากกว่า
แล้วเวลาพอพวกมึงพูดอะไรอย่างเงี้ยกูต้องรีแอคยังไงก็ไม่รู้เนี่ยว่า เตรียมน้ำหรือยังล่ะ ฉันไม่รู้เว้ยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยอันนี้สางผม สามผม วัน ไม่ นี้ ได้จิกน้ำ เพราะว่าไม่มีขวด ผมยาว น้ำก็ใช้วิธีสางผมมา เอาเป็นว่าสู่วิจารณ์ตอนช่วงรีแคปก็ให้มาดูพี่รูทกับพวกกันเดี๋ยวพวกเราจะช่วยพวก จะ คุณ เห็น เอ ชั ง ดจ้า หรือบางทีอะมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ ไม่ได้ไม่ใช่มึง อ่ะพี่เฟรมกับมาพีท ขอลองเป็นทีมแข่งนิดนึงแล้วกัน จริงเหรอ นิดเดียวรู้สึกว่าอย่างที่พี่โจบอกว่าคือพอ EP นี้มันเป็น EP ของปราณและพาร์ทอะส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันเบาไปไหมนะถ้ามันจะเหลือแค่ตัวละคร2คนเดินเรื่องใน EP นี้เลย จนกลายเป็นแบบว่าอ้าวแล้วอื่นๆราย เขา ล้อ ถ่าย ม กันตอนโควิด เขาไม่มีส่วนในการขับเคลื่อน EP นี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะเบาไปไหมอันนี้ลองถามทุกคนว่ารู้สึกเหมือนกันไหมรู้สึกแบบนั้นไหมหรือก็รู้สึกว่าก็ได้ก็ไม่ติด ไม่รู้สึกแต่อันหนึงอ่ะที่อันนี้อีกเรื่องนึงจะพูดคือมันอยู่ในแวดล้อมที่มันมีชีวิตอ่ะมันมีคนห้องสมุดมันมีคนมันมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ซึ่ง มันไปได้เรื่อยๆอ่ะ ซึ่งมันเป็นทุกคนที่สวอปก่อนเข้าฉากนะจ๊ะ ต้องบอกด้วยว่ารู้เปล่าว่าพอพี่ออฟกำกับเรื่องนี้เสร็จจมูกห่าง โบ ที่5 เซนจาก โบ พอมาคิดเรายังเห็นตัวเพื่อนมันแวดล้อมอยู่เนาะมันยังมี ไม่ได้ บางอย่างที่ เดียว ไม่ใช่ มันไม่ได้มี2คนแบบ2คนเลยอะ สองคนเลยทันทีมันยังมีเพื่อนมันยังมีอาจารย์มีอะไรใดๆอยู่แต่ว่าแค่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นปมหรือขับเคลื่อนจริงๆแหละแต่แค่ว่า EP Mission แต่เราไม่รู้สึกว่ามันน้อยไปรู้สึกว่ามันโอเคเพราะว่าน้องเอาอยู่เดียว2 คน ซึ่งอันเนี้ยกูชอบนะ แบบหมายถึงว่า การแสดงน้องดี เอาเราอยู่ เลิกพูดคำนี้ นี่จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย คือชอบ คือเรารู้สึกว่าพอมันส่วนใหญ่มันอยู่กัน2คนอย่างเงี้ย แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็คือมันไม่ได้2คนแบบ2คนเลยมันก็จะมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แวดล้อมใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าการที่แม่งเล่าเรื่องโฟกัสอยู่ที่ตัวละคร2ตัวเกือบทั้ง EP อ่ะมันสนุกดีเหมือนกันนะมันแล้วมันเก่งอ่ะหมายถึงว่ามันเก่งในการที่มันโฟล์สิ่งนี้ให้มันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ดูเพลินๆแล้วมันก็แบบยิ้มมีมุกตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวไปตรงนู้นตรงนี้คือมันไม่เบื่อมันไม่รู้สึกว่าแบบมึงพูดอะไรกันซ้ำๆหรือว่าอะไรซ้ำๆคิดซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยคือการทำแบบนี้มันเสี่ยงมากเว้ยในการที่จะทำให้เกิดซิทซ้ำๆอ่ะนึกออกไหมนึกออก แต่มันยังมีพล็อตอยู่ในซิทที่มันจีบกันอ่ะที่มันแบบค่อยๆรู้กันว่าไอ้อีนี่มึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราอะเป็นความสามารถของผู้กำกับที่ทำเหมือนแบบ before sunset before sunrise จะพูดอะไร ที่มัน นี้ เป็นแบบแบบว่าอยู่กันแล้วมันก็เรื่องมันเดินหน้าไปด้วยนะแล้วมันก็ได้เรียนรู้กันรู้จัก คือกูผ่านหนังแบบนั้นมาแล้วไงอันนี้มันถือว่าไม่2คนมันก็จะถือว่า มีหมู่ ยังมีหมู่มวลอยู่บ้างมีเพื่อนคอยช่วย เพราะว่าเก่งเอาไว้ในการที่แบบว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยว2 คนแล้วเป็นเรื่องแบบนึกออกป่ะเป็นเมมโมรี่เรื่องแบบตะเกียบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเก่งที่มันตัวละครมันโปรเกสไงหมายถึงว่ามันเห็นว่าแบบมีพัฒนาการ มันไม่ยันอยู่กับที่ มันไม่ยันอยู่กับที่ ถ้ายันอยู่ที่ก็น่าเบื่อไปหาแล้ว ใช่ไงแต่ว่าถึงบอกว่าแบบเนี่ยเก่งในการที่มันทำให้แบบอยู่กัน2 คนแต่แม่งเรื่องมันเดินอ่ะ ใช่ใช่ แต่พอฟังพี่เพมพูดอะเรารู้สึกว่ามันก็เห็นชัดในแง่ที่ว่าเราเห็นคาแรคเตอร์ของ2ตัวเนี้ยชัดขึ้นเรื่อยๆว่าแบบมันทั้งปราณทั้งพัดเขามองกันและกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้สำหรับ EP นี้ เขามีหลายๆครั้งที่พอสบเต้เป็นนันนนท์ใช่ป่ะแล้วเห็นอีปานอีโอมพูดแต่ละอย่างแล้วก็แบบคนยังไง มึงแม่งก็คือมึงแม่ง เป็นที่อะไรนึกออกปะอีตอนที่เมื่อกี้บอกว่าเขาทะเลาะกันเพราะเขาลดสเปคของว่ะมันทำให้เห็นว่าคือต่อให้เห็นตัวละคร2ตัวนี้แต่ว่า EP นี้ทำให้เราเห็นช่องว่างของตัวละคร2คนนี้ว่าแบบเหตุผลอะไรที่เขาไม่ถูกกัน ระยะมันเป็นอย่างไร มีระยะของมันอะไรเงี้ยเสริมจากเบนก็คือว่าตอนทำบทอ่ะก็คอนเซิร์นประเด็นนี้ว่าเฮ้ยมันเล่าเรื่อง2 คนแต่ว่าถึงแม้ตัวละครแวดล้อมไม่อยู่แต่ว่าบริบทอื่นน่ะมันทำหน้าที่แทนเว้ยเช่นสถานการณ์ในลิฟต์ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยววิ่งแข่งศาลาบริษัทคือพวกเนี้ยมันช่วยขับให้อันนี้แทนก็นั่งคิดเหมือนกันว่ากลัวมันจะซ้ำแต่ว่าก็นี่แหละก็แก้อุดตรงนั้นตรงนี้ กีตาร์ตัวฮอลเวย์ ถ้าใครอยากดูตัวละครเยอะกว่านี้นะคะ The Player นะคะ เร็วๆนี้ใช้นักแสดงไปแล้วครึ่งค่ายนะคะ ตอนหลายชีวิต 50 ชีวิตมาวางไม่ถึงหรอก พอพูดกันอย่างนี้ก็เริ่มคิดนะว่าถ้า EP ต่อไปยังใช้สูตรนี้อยู่อาจจะเริ่มเบื่อเช่นตัวพัดพูดประโยคแล้วไม่จบแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดแล้วบอกไม่ใช่จ่าอะไรเงี้ยถ้าอยากได้อย่างนี้ต่ออีกสัก5 ทีกูจะเบื่อ จะตีแล้วนะจะทุบหลังแล้วนะ พี่พูดแบบพี่ไม่รู้จักเพื่อนตัวเองนะ ไม่แน่นะ แต่อันนี้เราคิดว่าเขาตั้งใจจะโชว์แบบนี้ ใช่ แล้วเดี๋ยวตอนอื่นเขาจะโชว์แบบนี้ ก็เลยรอดูว่าถ้ามันจะมาอีกไหม
แต่เอาก็จริงแล้วว่าความสัมพันธ์มันก็ไปเร็วเหมือนกันนะ ใช่อันที่แบบไปตามอ่านฟีดแบ็กอะคนส่วนใหญ่จะบอกว่าดีว่ะเร็วดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เคยบอกแหละทุกครั้งที่ทำบทที่จะปรึกษาไปแบบว่ามันช้าไปปะวะมันช้าไปปะวะคือกลัวมันช้าเพราะว่าอย่างที่บอกละคร20:30มันต้องเอาคนให้ไปกับเรื่องเพราะฉะนั้นเจอทวิตนึงอันนี้แอบขออนุญาตยกมาคือบอกว่าเฮ้ยชอบที่เรื่องเนี้ยมันกล้าตัดเร็วมันกล้าตัดเร็วเพื่อเรื่องให้เรื่องไปข้างหน้าไม่ทิ้งให้คนแบบต้องนั่งฟังการคุยกันเยอะกล้าพูดเร็ว เก็บไว้ชี้ได้นะเก็บไว้ชี้ได้นะ โรแมนติไซส์วีบาถาปัดเมื่อกี้ฟังไม่ทันจริงเพราะมัวแต่มองหน้าน้องมาร์กไง อ่ะมาถึง เบสซีน เบสซีนนะ เบสซีนอะ ดิฉันก็คงจะให้ซีนศาลาตอนที่เป็นนั่งคุยกันนะแล้วก็นี่ได้ไปดูการถ่ายทำซีนนี้มา แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเคมีของสองคนนี้จริงๆแล้วก็แบบมันมหัศจรรย์ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่หลังกล้องแล้วนะแล้วพอได้เห็นจากการตัดต่ออะไรอย่างนี้แบบมันเห็นรายละเอียดที่ทั้งสองคนมันเล่นกันอย่างน่ารักเก็บทุกเม็ดอย่างที่บอก แล้วยิ่งพอมาเป็นลักษณะแบบนี้มันดูเหมือนแบบในจุดนึงก็คิดเหมือนกันเลยว่านี่มันน่าต้องกับโอมเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันน่ารักอ่ะมันรู้สึกว่าพอไอโอมันเล่นตัวเล็กตัวน้อยแล้วนั่นมันทำแบบมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยนี่ก็คือแบบมันเป็นทั้งปลาทั้งนนท์อาจจะเป็นเพราะเรารู้จักน้องด้วยแหละมั้งแล้วก็ฉากนั้นมันแบบมันก็ไม่ได้แบบบังคับให้โรแมนติกซะขนาดนั้นนะแต่มันน่ารักไปหมดเลยมันแล้วมันดูเลยแบบยิ้มตลอดแล้วชื่อดากันดาชอบฉาก คนอื่นอ่ะ หนูให้เบสซีนคือซีนในลิฟต์ครั้งแรกก่อนที่จะขึ้นไปพรีเซนต์ มีซีรีส์หลายครั้ง เพราะว่าคือพอพูดว่าซีรีส์วายก็ต้องมีซีนให้จิ้นเนาะมันต้องมีซีนที่แบบตัวละครจะแบบในลิฟต์อะมันว่างเปล่าหัวใจมาก ว่าหัวใจ เอาตัว มึงเลิกแกล้งน้อง น้องมันกระเด้าขาดิ หวัง ระห หั ว่าว ง ใจ นี้ความโดนวินเดอร์กระเด้าไปแล้วนะคะไม่น้องแบบซีนนั้นน่ารักด้วยความที่รู้สึกว่าสถานที่เนาะพี่เนาะอันนี้หนูว่าลิฟต์น่าจะเป็นตัวละครสำคัญอีกเรื่องนึง ใช่อย่างเงี้ยคือบริบทแทนคนน่ะมันคือพื้นที่เงื่อนไขในชีวิตของกินการแข่งกันในการลู่ทางวิ่งบลาบลา ใช่ ก็เลยชอบซีนในลิฟต์รู้สึกว่าน่ารัก เราชอบซีนห้องสมุดนะเราว่าโอมเล่นน่ารักมากนะแต่คงว่าแบบจะเข้าไปแล้วแบบไม่ไปแล้วไปอยู่ข้างหลังเราเป็นแบบคือท่าเล่นมันดูแบบมันดูกวนจริงเขินจริงแล้วแบบ พวกผู้ชายแท้ก็อย่างเงี้ยแหละไอ้พวกแบบผู้ชายก็อย่างเงี้ยแหละ พับจรวดอะพับจรวดแบบ มึงก็ยิ่งพอเห็นปุ๊บก็กูก็จะหันมองอีกเฟรมแล้วว่าเนี่ยมึงชีวิตมึงติดอยู่ในปี 90 ตลอดเวลาคือมุกประเภท ใช่ไหมล่ะ จับตรวจมาปา บางรักซอย9ยังไม่จบนะครับอ่ะ มึงอันนั้นน่ะจริงมากเลยใช่ไหมกูคิดไม่ถึงเลยอ่ะ จริงเนาะเพราะมันขึ้นทำนองมาไงขึ้นเพลงมาแล้วก็แบบอุ๊ยแน่เลยอ่ะ ทีนี้ต้องมีเสียงปรบมือก่อนด้วย จริง หรือถ้าใครเมื่อกี้ดูรีแอคชั่นไม่ทันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่เป็นซีนก่อนขึ้นลิฟต์แล้วเป็นดนตรีให้กลับไปฟังอีกทีหนึงพี่ออฟถึงก็ต้องกัดตัวเองว่านี่สามมุมจักรีบย้อนกลับไปดู พูดก่อน เดือดอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้น จริงๆชอบฉากสาระเหมือนกันแต่ว่ามีอันนี้ที่ชอบก็คือฉาก ฉากสาระของ EP ที่แล้ว สาระ EP นี้สิแต่ว่าฉากที่ดมเสื้อแล้วบอกเสื้อมึงมึงหอมตัวมึงหอมใจ น่ารักอะไรก็ได้ ที่เราลุ้นกันแล้วว่าจะหยิบ การแบบ น้ำยาปากนุ่มขึ้นมาจากกระเป๋าหรือเปล่า วิธีการแบบสกินชิปหรือหาเหตุผลให้ตัวละครมันใกล้ชิดแล้วแบบประโยคอะไรเงี้ยแบบฉลาดเก่งแล้วซื้อจิ้นจริงชอบเขิน งอ ตัวเล็ก ตักเสื้อให้เราหน่อยดิเอ้ยตักเสื้อให้กูบ้างดิ ซีนที่ชอบก็คือนี่ชอบซีนมึงแดกอะไรยัง นี่ชอบกับอะไรง่ายๆแบบเนี้ยคือความสัมพันธ์มันจริงๆจะเห็นตลอดเรื่องพอมันเป็นคู่แข่งคู่กันมันไม่พูดดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันจะเริ่มอะไรสักประโยคนึงอ่ะมันก็คือเอาไงดีวะแล้วก็แบบแล้วว่ามันก้าวข้ามผ่านอะไรหลายอย่างมากในการแบบจะชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เขินฉากนี้นันนนตอนนั้นแบบแววตาแม่งหลายเลเวลมากชอบจริง ชอบ เนาะตั้งแต่แบบแดกอะไรยันเล่นกีตาร์แหละนั่นแหละ EP นี้เจอแบบว่านันนนละเอียดและโอมแพรวๆทุกคนจะพูดอันเนี้ยคนนึงก็โอ้โหละเอียดหนักอีกคนก็โอ้โหมึงแพรวๆแล้วเกินอะไรอย่างเงี้ยที่เจอก็ดีใจแทนน้องที่ทุกคนพูดถึงน้องแบบนี้เราว่าเราเหมือนคล้ายๆคนอื่นแต่เราจะพูดว่าเราชอบทุกฉากที่ณนนท์เล่นหน้าเล่นตาแล้วมันเห็นแบบความละเอียดความอะไรแบบตรงนั้นนะคือมันมีจังหวะบางอย่างของณนนท์ที่เราบอกไม่ถูกเหมือนกันเว้ยคือมันเป็นจังหวะที่แบบยังไงดีวะคือถ้าสมมติตอนที่นิทานพันดาวเราชมมิกเรื่องว่าแบบน้องมันเล่นไหลเป็นธรรมชาติเป็นน้ำเนี่ยเราว่าณนนท์มันคือเหมือนกับมันเจอวิธีเล่นบางอย่างที่มันรู้ว่ามันเล่นแบบนี้แล้วเป็นตัวละครแบบนี้แล้วมันจะมีชีวิตชีวาพยายามหาคำใช่ดูไลฟ์ลี่จริงดูไลฟ์ลี่แล้วมันดูมีจังหวะแบบไม่ใช่จังหวะแบบการแสดงแบบบางรักซอย9อะไรอย่างงี้ด้วยนะใช่ปะ
เป็นจังหวะการแสดงแบบประเภทแบบเป็นธรรมชาติอ่ะ เออ แต่มันก็ดูมีความซิทคอมเบาๆมีความซิทคอมเบาๆซึ่งมันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ น้องมันทำมันเปลี่ยนช้อยการแสดงออกมาได้แบบปรุงได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นฟิลซิทคอมอย่างนี้บางรักสักก้าหรือเป็นต่ออะไรเงี้ยมันก็จะแบบ จะแบบ ใช่ มันพิ้ว มันดูนวลเนียนอ่ะมันเป็นซิทคอมที่จังหวะ นี่เลยนึกถึงคำที่พี่ออฟพูดไงว่าแบบเหมือนใน EP เนี้ยคือพาร์ทอะจะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวให้เป็นแอคทีฟใช่ ส่วน ไอ้พวกผู้ชาย ส่วนตาลคือตัวแบบแพสซีฟตัวรับแล้วก็แบบรับแล้วก็รีแอคไปว่าแบบฉันรู้สึกอย่างไรฉันเป็นอย่างไรฉันอินทูกับสิ่งที่เธอทำกับฉันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ในเวลาที่มันไม่ได้พูดอะแต่เราได้ยินเสียงในหัวในตามันตลอดเวลา ใช่ว่ามึงคิดอะไรอยู่หรือมึงมีอะไรในหัวอยู่แบบ มั ไม่ น ได้เรียกมันว่า อะไรเงี้ย มหัศจรรย์ไหมล่ะมหัศจรรย์ อ๋อแต่เราคิดว่าคือเราชอบณนนท์คือเมื่อกี้ที่พูดมันคือเรารู้สึกว่าเราชอบณนนท์ในการเล่นจังหวะอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เราคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการที่มันเป็นทีมเวิร์กอย่างที่บอกก็คือ พาร์ทเนอร์ พาร์ทเนอร์ต่อกันโอมณนนท์ส่งกันไปมาแล้วคนนี้แบบส่งคนนี้รับเหมือนเล่น ปิงปอง เล่นปิงปอง คือปิงปอง พี่ออฟเป็นดีว่าเทคเยอะไหมฮะ ไม่เทคการแสดงแต่เทคชอยว่าขอแบบนี้ขอแบบนี้ขอแบบนี้ไหวแต่ว่าไม่แบบเทคการแสดงน้องเลยที่เล่น มีผู้กำกับที่ไหนไปพูดกับนักแสดงบอกว่าพี่รู้ว่านี่เล่นได้ แต่จะไม่แค่นี้จริงเหรอ มันใจลายไปหน่อย ก็เหมือนเวลาเขาเช็คงานเขาถามว่า นี่ชอบแล้วเหรอ คือไม่ได้ ถามเจมส์ชอบเหรอแล้วครูก็ได้แบบก็ชอบ เราก็ต้องเล่นมั่น อ้าวก็ใช่ต้องแบบ เล่น อ้าว มั่น ก็ชอบอ่ะ ก็ชอบ ใช่เวลาโจ้ทำงานมาเสร็จอะก็จะแบบ มัน100หรือมัน150อย่าง ดูแล้วนะอันนี้มึงชอบแล้วใช่นี่มึงชอบแล้วใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ย แก แล้วพอเขาบอกว่าชอบชอบแล้วตอบว่าไง มุมปูน เราก็ ก็งงว่าถาม ไม่เราก็ให้เกียรติการสมมติว่าโจ้มันแบบเฮ้ยเธอฉันยัง question ประเด็นนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าอ้าวประเด็นเดียวกันอย่างที่เราคิดอยู่แต่ถ้ามันบอกชอบแล้วปุ๊บเราก็จะบอกว่าเราต้องให้เกียรติเขาถ้าผ่านเขามานั้นเราก็จะแชร์แค่ว่าเฮ้ยแต่เราดูแล้วเรารู้สึกมึงทำหน้ายังไงอยู่ ไปดูเอาในวิดีโอ อันนี้พูดในฐานะโปรดิวเซอร์ ใช่ใช่ คนแบบต้อง ไม่ใช่พูดในฐานะเพื่อนพูดในโปรดิวเซอร์ แต่ก็ในที่เคยสัมภาษณ์พี่ออมน้อยที่บอกว่านนนท์ก็คือมีช้อยการแสดงเยอะมากหรือแม้แต่โอมเองรู้สึกก็ดูแปลกๆไปดูแปลกตารู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคยกับการแสดงแบบนี้ แล้วว่าโอมยังใช้วิธีเดิมที่น้องถนัดก็คือกระโจนลงไปเป็นการทั้งตัวโดยไม่สนแพทเทิร์นไม่สนใดๆทั้งสิ้นของการแสดงเฮ้ยอยากชวนคุยอันนี้นิดนึงคือไม่มีเพื่อนทักมาว่าอย่างไอซีนศาลาคือบอกว่ามึงทำใจนานไหมว่ามึงจะเขียนอะไรอย่างนี้ได้เราก็เลยแบบเฮ้ยจริงคือถ้ารู้จักกันก็คือซีนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่กูเลยมันมีความเป็นผู้ชายอะไรบางอย่างที่เล่นกันแบบสูงมากโจนี่ออกมาขนาดตอนที่โจไปดูตอนที่เรายังไม่มั่นใจเลยว่าไอชอยที่น้องแสดงออกมาแบบนี้มามันจะออกมาแบบไหนว่ารสชาติเป็นแบบไหนวะเพราะแบบมันนึกว่ากูทำนิทานพันดาวทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีนอย่างนั้นมันแบบไปอีกแบบนึงเหมือนกันเนาะไม่ถึงการที่แบบทำตัวเป็นตัวเร่การที่การที่ต้องทำให้ผู้ชายคนหนึ่งมาเล่นทำตัวเป็นตุ๊ดอ่ะเป็นสิ่งที่เราจะไม่มีวันทำในชีวิตจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพาตัวเองไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลมันออกมาก็ไม่เวียดนะ เห็นน้อง ไม่เวียดเลย น้องเล่นออกมาน่ารัก แล้วเรา แบบ รู้ รู้สึก ว่า ไง แบ บ้าง บว่าโอมมาเล่นออกมาได้ดีนะคือหมายว่าไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูออฟฟิศไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแบบ ไม่ได้แบบอุ้ยตายตัวเอง ไม่ใช่ล้อเลียน ไม่ได้ดูแบบล้อเลียนเลย ดูแล้วไม่ล้อเลียน มันน่ารักอ่ะมันน่ารักไปเลยอ่ะเฉยเลย ไม่เพราะว่าออฟฟิศของมันคือทำไงก็ได้ให้อีกฝั่งหนึ่งคิดงานให้ออก ใช่ น้องโอมเก่งมากจ้ะ ให้ เธอทำให้พี่โจของฉันน่ะ พูดแต่คำว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแล้วก็เป็นเสียงว่าวิวแบบ ขั้นเนื้อขั้นตัวตลอดเวลา ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว รู้จักกันมาตั้งหลายปีอยู่ดีเอลเหลือ23 ตัวเล็ก มาช่วง ชี้ จริงๆ EP นี้ถ้าไม่มีอะไรชี้แต่ตอนแรกก็จะมีเรื่องหนึ่งที่แบบเหมือนพี่หนุ่มบอกว่าประเด็นมันแก้ง่ายอันนี้ตอนแรกก็รู้สึกว่าแม่งปัญหาอะไรโยนมาก็แก้ได้หมดเลยอันนั้นส่วนหนึ่งมันมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือว่ามึงก็เรื่องก็ไปเลยไม่เครียดอีกอันนึงคือแบบมันง่ายไปหรือเปล่าวะแค่นั้นเลยจริงๆเป็น EP ที่ไม่รู้สึกชี้อะไรมากนะถ้าพูดง่ายๆเราอาจจะเป็นรสนิยมส่วนตัวเราเนอะเหมือนตอนเราดูขั้นกูพอเราพูดกันอย่างเงี้ยเราชอบที่เรื่องมันจบเร็วมันไปเร็วมีปัญหาเคลียร์เร็วไปในแต่ละ EP เราเสิร์ฟความรู้สึกแฮปปี้มีความสุขในแต่ละ EP ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราโอเคกับมันเราก็เลยอยากได้อะไรแบบนั้นในการดูซีรีส์ไปคือเหมือนคนเชียร์ดูช่วงนี้คนจะบอกว่าเฮ้ยดูนะจูนี่บอกไม่อยากดูเรื่องเครียดๆตอนนี้กูไม่อยากดูอยากดูเครียดไป พี่หนุ่ ไม่ดู มไม่ต้องมาว่าตัวละครกูพูดเร็วมึงอะพูด
กูกูโอเคกับการที่ตัวละครพูดเร็วมันคือพูดเร็วเราจะไม่ชี้เรื่องนี้ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีปัญหากับการที่ปัญหามันขี้คายเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยเราอยากเสพอะไรมันดีแหละไม่เครียดอย่างนุ้ยบอกคุณดูเขาสีดาสูงมากพี่หนุ่มกูไม่อยากดูอะไร สนุกนะ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ไม่พร้อมเครี นี่ ยด ดูทุกคลิปที่ตัดมา จริงพูดเลยนะ อยากทำรีแอคกับสีดาตอนสุดท้ายมากเหมือนเชียร์มวยมั่นใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นอะไรที่เราคาดหวังกับมันว่ามันจะเสิร์ฟความสุขให้แล้วมันได้ใน EP นี้ก็เลยโอเค แต่ถ้าแบบในแง่ชี้ก็อาจจะชี้ได้เหมือนกันว่าอย่างช่วงรูปมันเคลียร์เร็วแล้วมันง่ายจังในการแบบคลี่คลายอะไรเงี้ย คิดว่ามันเป็นแบบท่าที่พี่ออฟจะลองเล่นนะเหมือนสมัยก่อนที่เราดูที่ท่านพันดาวเรามานั่งแบบ EP 1 EP 2 EP 3 EP 4แบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้มันเป็นริทึมของซีรีส์ ถ้าจำได้ว่านี่ธรรมดา EP 3ก็คือฉากในมุม ใช่ใช่ ซึ่งที่เราแบบ คือเช่นเดิมว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็คือ รถไฟเหาะตีลังกาเลยจ้า คือจะมีใครเป็นลมเหรอ หัวใจวายเป็นลม ตายครับ ต้องมีใครผ่าตัดหัวใจ แม่ชี้แม่คนที่ชอบชี้ ชี้ตำแหน่ง วันนี้อีมิง อีมิงมาด้วยกัน ชี้อะไร ก็ลองทายดูสิว่ากูเป็น ชี้อะไรผมก็ลองทายดูสิกูจะชี้อะไร กูจะชี้อะไร เอาจริงไหมไม่มี เพราะอะไรเพราะมึงใช้โควต้าชิก็ได้ EP 2แบบชิก วันนี้ก็อยากเป็นนางร้ายเหมือนกันแต่ว่าพอดูแล้วก็รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ รู้สึกว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วแม้ว่าจิมมี่จะออกมาน้อยไปหน่อยก็ตาม น้อยเหรอนะ น้อย เหรอนะ ไม่นะสำหรับกูอ่ะน้อย จิมมี่สถานะหมอน้ำชัดมากขึ้น ใช่ เรื่อย พระรอง ถามหน่อยซิว่าจิมมี่จะมีสตอรี่เป็นของตัวเองไหม เนี่ยกูรีแอคไม่ถูกอีกแล้ว ร่างทรงเหรอ ย่าประหยัดช่วยพี่ออฟด้วยนะคะ ไม่มีชี้คือเรารู้สึกว่าพอมันเล่นแบบนี้แล้วมันตอบความต้องการของเรา มึงจะชี้สาราไหมสารา ช่างมัน อ๋อจะ แต่นี้ก็จะชี้นิดเดียวเรื่องตัวละครพูดเร็ว แต่คือไม่เชิงว่าพูดเร็วหรอกแต่เรารู้สึกว่าอาจจะยังไม่เข้าปาก อันมันสื่อสารแล้ว บางที มันไม่ถึงคนจริงๆ มี เนี่ย ประ มั โยคน ก็ บางประโยคกูสตันเหมือนกัน ถ้าเราแบบ โรแมนติไซ อะไร น์ อย่าง โรแมน เงี้ ติ ย ไซน์โรแมนติไซน์ มันแบบอาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะไม่ถือว่าพูดเร็วหรอกแต่เราแค่รู้สึกว่ามันยังไม่เข้าปาก พูดเร็วก็บอกไปเถอะว่าพูดเร็ว ไม่หรอกเราว่าเด็กสมัยนี้แบบว่าเจเนอเรชันเนี่ยมันพูดเร็วจริง ซึ่งมีคนโต้เถียง เจเนอเรชั่นนั้นก็พูดเร็วค่ะ ใช่ว่ะใช่ก็จะโต้เถียงว่าพี่หนุ่มไม่ได้พูดเร็วก็มีคนมาเถียงในทวิตเตอร์ไงว่าแบบเขาพูดกันเรื่องสุวิจารณ์ตอน EP แล้วเราก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าก็ไม่นะแบบปัจจุบันก็เขาก็ฟังทานอะไรอย่างเงี้ยพวกมึงเนี่ยไม่ตั้งใจดูไงเดี๋ยวนี้ล่ะ อันนี้มึงอะไรผีสิง เอาเหรอ EP เนี้ย ไม่ชี้เหมือนกัน นี่ชอบอันที่หนึ่งของช่องน้องไอปอนที่แบบว่านี่แหละกูต้องการดูซีรีส์วายเพราะกูต้องการดูแค่นี้แหละแล้วบันเทิงดีอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาโจทย์ที่จำได้ป่ะที่เคยคุยว่าไหนเรื่องนี้เราลองไปวิธีเราอะไรที่มันวายไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนะคือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นตอนที่มันเป็นความเป็นวายที่กลมกล่อมขึ้นนะคือก่อนหน้านี้มันจะมีความชีซี่หรือมีความแบบดูอะไรของมึงอีอย่างว่าหลายๆอย่าง งั้นเอางี้ถ้าวันนี้ส่วนใหญ่พวกเราไม่มีชี้ ใช่ พ่วงกับมีฉากไหนที่รู้สึกว่าฉันน่าจะกลับไปทำได้ดีกว่านี้หรือฉันแบบมันน่าจะได้อีกนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยมีฉากไหนใน EP นี้ ก็คงกลับไปที่ฉากไอ้นี่แหละฉากศาลา เพราะว่าตอนนั้น4 ทุ่มแล้วอยู่ แล้วก็ซีนนอนตรงนั้นน่ะคือแบบจริง ๆ มันต้องละเอียดอ่อนมากในจังหวะที่มันจะต้องพูดเว้นวรรคใดๆซึ่งตอนนั้นบรรยากาศมันรีบวันนั้นฝนตกศาลาทุกอย่างพังไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตลกดีตอนนั้นจำได้ป่ะที่ต้องบอกโอมว่า ใช่มีประโยคนึง โอมต้องเล่นให้ไม่รู้สึกว่าโอมรู้สึกอะไรกับพัดต้องรู้สึกอะไรกับปานตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประมาณเป็น10 เทคเลยอ่ะแล้วก็ต้องไปนอนกับมันอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วมันก็แบบว่าพี่ผมขอโทษผมเข้าใจหมดแล้วพี่ต้องการอะไรแต่ว่าพอไปอยู่ตรงโมเมนต์นั้นจริงๆอ่ะผมทำไม่ได้เพราะมันรู้สึกคือมันรู้สึก มันเป็นประโยคนึงที่ปานมันพูดว่าอะไรนะไม่ใช่ที่ แล้วชอบนะ พูดว่าแล้วชอบปะคือแล้วชอบปะศาลาปะแต่ว่าจริง ๆ แล้วประโยคเนี้ยเหมือนกับว่าตอนนั้นที่อยู่หลังกล้องอ่ะจะมองว่าแบบไอ้ความเชี่ยวของไอโอมหรือเปล่าที่มันเล่นอะไรอย่างนี้แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าประโยคเนี้ยมันต้องหยอดแต่ทั้งที่จริงในความหมายพี่อ้อว่าไม่ได้อยากให้หยอด มันต้องเป็นสาระจริงๆ ใช่อย่างเงี้ยแล้วว่าโอมมันเล่นมันยังไงมันก็ฟังดูหยอด ใช่แล้วก็พอเนี่ยคุยวันนั้นน้องก็แบบต้องมาคุยว่าพี่ผมเข้าใจทุกอย่างที่พี่พูดนะแต่เมื่อมันนอนตรงนั้นและบรรยากาศของการได้อยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่รู้สึกไม่ได้จริงๆมันรู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ะ เมื่อกี้ที่โจถามเนาะกลับไปคืออย่างที่บอกแหละว่าไอฉากเนี้ยมันมีความไม่ใช่ตัวเราอยู่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าย้อนกลับไปคิดเล่นๆว่าเราจะไปทำอะไรกับมันให้เป็นอีกแบบ เราก็ไม่รู้จะออกมาเป็นคือไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ดีนะแต่แบบว่าถ้ามีเวลา ในฐานะผู้กำกับอ่ะไม่เคยพอใจฉากไหนมึงเชื่อเลยมีรู้สึกตลอดว่า ถูก กูสามารถทำได้ดีกว่านี้กูสามารถทำได้ดีกว่านี้ ไม่พอใจ แต่พอผลลัพธ์มันออกมาอย่างที่ทุกคนที่คุยกันเมื่อกี้ก็บางทีปล่อยให้มันเป็นเรื่องง่ายๆไปก็ได้คืออย่าไปแบบโอ้ยเก็บดีเทลมันจะหมดอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ต้องไม่ได้อะไร อ่ะ ประมาณ ตาม นี้ นะ EP นี้ก็ประมาณนี้เป็น EP ที่ส่งด้วยรอยยิ้มนะEP ทุกทูใจแล้วก็ อย่างที่พี่เอาเขาบอกไว้สปอยไว้ EP ที่แล้วว่าหลังจาก EP 3เนี่ย ยืดขึ้นมา ฉันต้องเตรียมทิชชู่ไหม อาจจะยังไม่ได้ทิชชู่ก่อนอาจจะเป็นแบบปากกาต้องจดปมต่างๆต้องเยอะมากเลย จดปม ผ่าน EP 3ก็เข้าสู่องค์ 2 แล้ว อ๋อมีหลายองค์ ซึ่งเป็นองค์ย่า อีกแล้ว ไม่แต่ว่าย่าประหยัด เอาละ ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราไปตามอ่านหรือว่าพูดคุยกันใน Twitter ติด hashtag สุดวิจารณ์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามีปุ่มจอยแล้วนะถ้าหากว่าอยากสนับสนุนกันก็กดเข้าไปนะครับเรามี membership ให้เลือกนะครับหรือติดตามเร็วๆนี้เดี๋ยวเราอาจจะมีmerge มาออกมาให้ได้แบบว่าจับจองกันนะคะก็จะเป็นองค์บูชาของย่าประหยัดอย่างใช่นะคะ So for our international fan นะครับ thank you for watching us and right now we open the joy button that you can แล้วลองคุยอย่าง support us อื่นบ้างก็ได้พี่โทมัสก็เอาเลยเวอร์ชันอินเตอร์อยากสื่อสารอะไรกับแฟน อ๋อ thank you for waiting นะ I appreciate that you guys waiting for the subtitle but I have the only one and I have it only two hands so I'm waiting for and have only fan too นะ no คุณเลือกเบสซีล่าเนี่ย You can support พี่หนุ่มบาย Click Joy His only fan no support us Join us นะ Join us support us สุดวิจารณ์ because of we gonna maintenance the system and do everything the cutting Yeah. and yeah. because we don't have any sponsorship now นะ not sponsor นะ ฟูดซัพพอร์ตis okay นะ ดูไว้ว่าการอีพีหน้านะครับอย่า ข ลื อบ ม คุณ นะค ค รั รั บบ เจอกันนะบาย ๆ แล้วทุก EP ก็เป็นภาพผู้ที่จะเดินออกมาปิด